สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Inspire Station สถานีเติมพลังชีวิตจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแหล่งรวมแรงบันดาลใจให้คุณในทุกๆวันหากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเชิญรับฟังเนื้อหาได้เลยครับชีวิตในแต่ละวันมันไม่ง่ายเลยบางวันเราก็แพ้บางวันก็เจ็บปวดแต่ผมเชื่อว่าคุณโคตรแกร่ง คลิปนี้จะมาเติมพลังให้คุณไม่ยอมแพ้ แม้ต้องเจอกับความล้มเหลวหรือความผิดหวัง เราจะบอกวิธีเปลี่ยนทุกปัญหา และบอกเคล็ดลับการลงมือทำเดี๋ยวนี้ คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกทุกสิ่งในชีวิตให้ก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยัง้ง และจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นในทุกย่างก้าวจนกว่าจะถึงวันที่คุณได้ชัยชนะ ทุกสิ่งในชีวิตของคุณล้วนเกิดขึ้นด้วยเหตุผล หน้าที่ของคุณคือมองดูสิ่งเหล่านี้ในชีวิตแล้วตั้งคำถามนี้กับตัวเองว่าทำไมต้องเป็นตอนนี้ คุณต้องการพลังงานเริ่มต้นเพื่อจุดประกายการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นลงมือทำ การเริ่มต้นลุกจากเตียง การเริ่มต้นก้าวออกจากประตู นั่นคือกุญแจสำคัญในการสร้างความเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบ พลังงานเริ่มต้นที่อยู่ภายในตัวคุณที่ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมแรกแล้วอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อคุณได้เริ่มต้นมันจะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ทำให้คุณก้าวต่อไปได้ไม่หยุด คุณต้องลงมือทำตามความปรารถนาของคุณ คุณต้องลงมือทำตามแรงผลักดันจากภายใน อย่าปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นเก็บงำอยู่ในตัวคุณ คุณต้องรู้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไร รู้ว่าจะใช้มันให้เกิดผลอย่างไร เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการ อย่าเก็บงำมันไว้ คุณต้องการพัฒนาตัวเอง ต้องการทำให้ดีขึ้น ต้องการเข้าโปรแกรมออกกำลังกาย หรือควบคุมอาหาร ต้องการเริ่มธุรกิจ คุณจะเริ่มต้นที่ไหน คุณเริ่มต้นได้ที่นี่ และเมื่อไหร่จะเริ่ม คุณเริ่มได้เดี๋ยวนี้เลย ทุกคนในชีวิตช่วงใดช่วงหนึ่ง หากอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องกระโดด การกระโดดเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผู้คน แต่คุณต้องกระโดด หากคุณไม่เคยกระโดด คุณก็จะไม่มีวันประสบความสำเร็จ เมื่อคุณกระโดดครั้งแรก ผมรับประกันเลยว่า ร่มชูชีพจะไม่กางออก ผมรับปากคุณเลย แต่เดาสิว่าในที่สุดมันก็จะกางออก แล้วคุณก็จะเริ่มร่อนลง แต่มันเริ่มต้นด้วยการกระโดด คุณต้องกระโดดให้ได้นะเพื่อน ไม่ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหน ผมต้องก้าวต่อไป และผมต้องก้าวต่อไป เพราะความปรารถนาของผมคืออะไร จุดมุ่งหมายของผมคืออะไร จุดมุ่งหมายและความปรารถนาของคุณจะทำให้คุณชาชินต่อความล้มเหลว และความเจ็บปวดจากการดิ้นรนเพื่อไปให้ถึงจุดที่คุณพยายามจะไป ผมไม่ยอมรับหรอกว่าผมเป็นอย่างที่ผมเป็น และถูกลิขิตให้เป็นอย่างนั้นไปตลอด ไม่ ผมไม่ยอมรับ ผมกำลังต่อสู้ ผมต่อสู้อยู่เสมอ ผมดิ้นรน ผมกระเสือกกระสน แตะและตะเกียกตะกายกับจุดอ่อนเหล่านั้น เพื่อเปลี่ยนแปลงมัน เพื่อหยุดมัน บางวันผมก็ชนะ บางวันผมก็ไม่ชนะ แต่ผมลุกขึ้นสู้ทุกวัน ในทุกๆวัน ผมลุกขึ้นใหม่และก้าวไปข้างหน้าด้วยกำปั้นที่กำแน่น มุ่งหน้าสู่การต่อสู้ สู่ความดิ้นรน และผมสู้ด้วยทุกสิ่งที่มี เพื่อเอาชนะจุดอ่อน ข้อบกพร่องและข้อด้อยเหล่านั้น ดังนั้นพูดตรงๆเลยนะ ถ้าไม่มีเป้าหมาย คุณก็ไร้ทิศทาง คุณจะไม่มีวันได้เป็นผู้นำใคร ผู้ที่ไม่มีเป้าหมายจะถูกใช้โดยผู้ที่มีเป้าหมาย คนที่ไม่มีเป้าหมายทำงานให้คนที่มีเป้าหมาย ดังนั้นคุณอยากเป็นคนที่ลุกขึ้นมา และทำให้ชัดเจนว่า คุณต้องการอะไร คุณต้องทำรายการสิ่งที่อยากทำ101เป้าหมาย เช่น ผมอยากไปเที่ยวต่างประเทศ ผมอยากกระโดดร่ม ผมอยากเล่นบันจี้จัมป์ ผมอยากเล่นกีตาร์ ผมอยากเรียนรู้มายากล ไม่ว่ามันคืออะไร ให้ทำรายการเหล่านั้นซะ คุณต้องกำจัดความคิดเชิงลบทั้งหมดในโลกนี้ออกไป แล้วโฟกัสกับสิ่งที่คุณรู้สึกดี คุณสามารถโฟกัสกับความสัมพันธ์ที่คุณมี คุณสามารถโฟกัสกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไปแล้วในช่วง7 วันที่ผ่านมา คุณสามารถโฟกัสกับคนที่รักคุณ
คุณสามารถโฟกัสกับความสามารถของคุณในฐานะมนุษย์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ทุกเมื่อคุณต้องบ้าคลั่งในการเชื่อมั่นในเป้าหมายและความปรารถนาของคุณเพราะเมื่อบางสิ่งมันบ้าคลั่งแม้ว่ามันจะบ้าคลั่งคุณก็ยังคงทำมันใช่ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนถูกออกแบบมาตั้งแต่เกิดพร้อมกับพรสวรรค์และความสามารถพิเศษที่หากคุณพัฒนาสิ่งเหล่านั้นให้ถึงขีดสุดมันจะช่วยให้คุณสามารถประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตทุกคนถูกสร้างขึ้นทางพันธุกรรมให้มีความสามารถในการทำบางสิ่งได้ยอดเยี่ยมทำในสิ่งที่พวกเขารักทำมันได้ดีและได้รับความพึงพอใจอย่างมากจากสิ่งนั้นไม่มีความแตกต่างของความสามารถระหว่างคุณกับคนที่คุณถือว่าเป็นต้นแบบความสำเร็จสูงสุดความแตกต่างเดียวคือเขาได้เรียนรู้ที่จะใช้จิตใจและร่างกายของพวกเขาด้วยพลังที่มากขึ้นอย่างสม่ำเสมอพวกเขาได้เรียนรู้ที่จะจัดการสภาวะอารมณ์และจิตใจของตนเองคนจำนวนมากทำสิ่งต่างๆโดยไม่รู้ตัวว่าพวกเขาทำมันได้อย่างไรและพวกเขาได้เรียนรู้ที่จะควบคุมจุดโฟกัสทางจิตใจของเขาจำไว้ว่าไม่ว่าเราจะตั้งสมาธิไปที่สิ่งใดอย่างต่อเนื่องและพยายามเรียนรู้จากมันรวมถึงสร้างความเข้าใจใหม่ๆเกี่ยวกับมันเราก็จะเก่งกาจในสิ่งนั้นผมอยากยืนยันกับคุณว่าคุณทำได้ผมอยากให้คุณมั่นใจว่าคุณสามารถตัดสินใจได้ผมอยากยืนยันกับคุณว่าไม่ว่าค่ำคืนจะมืดมิดแค่ไหนไม่ว่าพายุจะโหมกระหน่ำเพียงใดไม่ว่าความยากลำบากจะถาโถมเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่มีใครที่นี่ที่จะคิดหาทางออกไม่ได้ค้นหาสิ่งที่ต้องทำได้ทีละก้าวทีละนาทีทีละวันทีละสัปดาห์และไม่มีสิ่งใดที่คุณก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ไม่มีอุปสรรคใดที่คุณเอาชนะไม่ได้ผมอยากให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองแบบนั้นคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองคุณต้องทำและจากนั้นคุณก็ลงมือทำคุณมองเห็นมันคุณเชื่อในมันและจากนั้นคุณก็ลงมือทำส่วนที่ยากที่สุดคือการก้าวผ่านจุดเริ่มต้น3 สัปดาห์มันจะกลายเป็นนิสัยมันจะฝังลึกอยู่ในระบบประสาทส่วนกลางของคุณหากคุณทำสิ่งนี้ทุกวันเป็นเวลา3 สัปดาห์การศึกษาและงานวิจัยแสดงให้เห็นสิ่งนี้ส่วนที่ยากที่สุดคือ5 วันแรกเมื่อคุณทำได้เมื่อคุณผ่านมันไปได้แล้วสิ่งต่างๆจะง่ายขึ้นมากสำหรับคุณและจากนั้นคุณก็จะอยู่บนเส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่ความวิตกกังวลจะหายไปความกลัวจะหายไปความเครียดจะหายไปส่วนที่ยากที่สุดในการขับเคลื่อนเรือให้แล่นได้คือการเริ่มต้นนั่นเหมือนกับยานอวกาศของ NASA ที่ต้องใช้เชื้อเพลิงมากที่สุดในการปล่อยตัวนั่นคือจุดที่ต้องใช้พลังงานและความพยายามมากที่สุดและเรามักจะติดกับดักความคิดที่ว่านั่นคือพลังงานและความพยายามที่ต้องใช้ตลอดทั้งกระบวนการแต่นั่นไม่ใช่ความจริงคุณจะปรับตัวได้มันจะง่ายขึ้นสำหรับคุณแต่มันเป็นเรื่องของการก้าวข้ามความกลัวในช่วงเริ่มต้นเพื่อไปถึงจุดที่มันฝังลึกในระบบประสาทส่วนกลางของคุณจากนั้นคุณก็จะทำได้โดยอัตโนมัติเหมือนกับว่าคุณเคยเขียนเรียงความส่งอาจารย์มาก่อนมันยากมากในช่วงแรกคุณผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆและคุณก็เลื่อนมันออกไปแล้วก็กลายเป็นคืนก่อนวันส่งแล้วคุณก็นั่งลงแล้วทำมัน15 นาทีแรกมันเหมือนสมองตื้อมันยากแล้วคุณก็ฝ่าฟันมันไปได้แล้วมันก็เหมือนคุณทำงานได้โดยอัตโนมัติหลังจากนั้นพักหนึ่งแล้วก็เหมือนกับว่าความคิดเหล่านี้มาจากไหนมันเหลือเชื่อจริงๆว่าสมองทำงานได้อย่างไรชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละเมื่อคุณได้มีส่วนร่วมกับบางสิ่งมันก็จะทำงานได้โดยอัตโนมัติจนคุณเริ่มคิดถึงสิ่งที่เป็นขั้นสูงขึ้นซับซ้อนขึ้นที่คนที่เพิ่งเริ่มต้นจากภายนอกไม่เคยสัมผัสไม่เคยเจอดังนั้นพวกเขามองดูคนที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้แล้วพูดว่าพวกเขาทำได้อย่างไรฉันไม่เข้าใจว่าพวกเขาทำสิ่งนี้ได้อย่างไรและแน่นอนคุณไม่เข้าใจหรอกเพราะคุณไม่เคยจมดิ่งไปในกระบวนการนั้นแต่เมื่อคุณจมดิ่งไปในกระบวนการนั้นคุณก็สามารถทำได้เช่นกันพวกเขาไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาแตกต่างอย่างที่คุณคิดพวกเขาก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเหมือนคุณแต่ชีวิตมันเป็นเรื่องของการปรับสภาพการสร้างนิสัยและการก้าวออกจากกรอบความสบายคุณอาจได้รับพรสวรรค์และคุณสมบัติบางอย่างแต่ผมรับประกันว่าคนประสบความสำเร็จหลายคนปรารถนาที่จะมีคุณสมบัติที่คุณมีเพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบในโลกนี้ทุกคนล้วนไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
แต่คุณไม่สามารถอยู่บนเส้นทางแห่งการแสวงหาความสมบูรณ์แบบได้คุณไม่สมบูรณ์ดังนั้นการแสวงหาจึงไม่ใช่ความสมบูรณ์คุณจะไม่มีวันไปถึงที่นั่นหากนั่นคือเป้าหมายของคุณคุณก็จะล้มเหลวในเป้าหมายนั้นการแสวงหาคือการเป็นตัวคุณที่ดีที่สุดและหนทางเดียวที่จะเป็นตัวคุณที่ดีที่สุดคือการเอาชนะความกลัวของคุณเพราะนั่นคือกำแพงอิฐแห่งความเคยชินและถ้าคุณพังกำแพงอิฐนั้นลงพื้นที่ความเคยชินก็จะขยายออกไปมันขยายออกไปไร้ขีดจำกัดดังนั้นทุกสิ่งบนโลกใบนี้ก็อาจอยู่ในพื้นที่ความสบายของคุณได้หากคุณเลือกที่จะพังกำแพงเหล่านั้นลงคุณมีเป้าหมายในชีวิตมีความฝันมีการแสวงหาที่แตกต่างกันนี้และแทนที่จะแค่เริ่มต้นลงมือทำทีละขั้นทีละตอนคุณกลับนั่งอยู่ข้างสนามคุณรอสัญญาหรือรอการรับประกันความสำเร็จคุณต้องการแผนการหรือแผนที่ทุกย่างก้าวที่คุณจะต้องทำเมื่อไหร่จะทำและทำอย่างไรเพื่อให้มันคาดเดาได้และปลอดภัยคุณอยากเห็นทุกอย่างคุณคิดว่าโอเคฉันไม่อยากกระโดดลงไปในความไม่แน่นอนนี้เข้าสู่สิ่งที่ไม่รู้จักฉันอยากรู้ว่าฉันจะทำสิ่งนี้แล้วสิ่งนี้จะเกิดขึ้นแล้วฉันจะทำสิ่งนี้อีกแล้วคุณก็ติดอยู่ในสภาวะทางอารมณ์ที่เจ็บปวดคุณอยู่ในภาวะค้างคาแทนที่จะก้าวหน้าหรือขยายตัวคุณก็สงสัยในตัวเองอยู่เสมอนั่นมันกัดกินคุณจากภายในการที่คุณไม่ก้าวหน้ามันกำลังทำลายเป้าหมายชีวิตของคุณสมมุติว่าเป้าหมายและจุดประสงค์ในชีวิตของคุณแค่กำลังระงับมันไว้และมันก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆคุณรู้ไหมเพราะคุณได้ยินมาว่าเฮ้ยต้องมีแผนที่เป็นเหตุเป็นผลสำหรับทุกก้าวของเส้นทางวางแผนอย่างรอบคอบนะจะได้ไม่ตกหลุมพรางและเหตุผลที่มันไม่ดีก็คืออย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นโลกที่เราอยู่นี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากจนวิสัยทัศน์ระยะยาวที่แม่นยำมันไม่มีอยู่จริงไม่มีใครที่ผมรู้จักสามารถมองเห็นอนาคตได้ล่วงหน้า1 ปี 2 ปี 3 4 5 ปีแล้วรู้ได้อย่างแน่นอนว่าสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างไรและเขาจะบรรลุเป้าหมายได้อย่างไรแน่นอนว่าทุกคนมีวิสัยทัศน์กว้างๆและคุณควรมีสิ่งนั้นเช่นเฮ้ยฉันอยากจะอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วโฟกัสกับสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่องแต่ระหว่างทางคุณจะเจออุปสรรคมากมายและหลายอย่างคุณก็คาดเดาไม่ได้เลยมันจะระเบิดใส่หน้าคุณและถ้าคุณแค่รอให้แน่ใจว่าทุกก้าวพร้อมแล้วคุณก็จบเหตุนอกจากนั้นแล้วเดาสิว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะท้อแท้ไปเองคุณจะรู้สึกว่ามีตั้งหลายขั้นตอนที่ต้องทำแล้วคุณก็จะไม่เริ่มทำมันเลยเพราะมันหนักหนาเกินไปแค่ทำขั้นตอนแรกไปก่อนแม้ว่าคุณจะไม่รู้ว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรก็แค่เริ่มต้นเดี๋ยวนี้และในแง่หนึ่งมันก็เป็นไปได้จริงและไม่หนักหนาเกินไปไม่ว่าคุณกำลังพยายามทำอะไรอยู่ก็มีบางสิ่งที่คุณสามารถทำได้ทันทีแม้ในขณะที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วทำบางสิ่งที่จะช่วยจุดประกายให้คุณไปในทิศทางที่ถูกต้องเดาซิว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันจะเริ่มสร้างแรงผลักดันและนี่คือหัวใจสำคัญทุกก้าวของเส้นทางมันจะง่ายขึ้นทีละนิดสำหรับก้าวต่อไปและก้าวต่อไปพวกมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและมันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นคุณรู้ไหมอะไรที่ทำให้คนเหล่านี้ประสบความสำเร็จมากขึ้นความลับมีอยู่3สิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จคือความสนใจอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาตนเองการตระหนักรู้ในตัวเองและการทำงานหนักผมหมายถึงการทำงานหนักมากๆพัฒนาตนเองพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องอย่าหยุดพัฒนาตนเองพัฒนาความหลงใหลในการเรียนรู้การพัฒนาตนเองเริ่มต้นจากจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ใช่การพัฒนาตนเองเริ่มต้นด้วยการศึกษาการพัฒนาตนเองเริ่มต้นด้วยการเรียนคุณไม่ได้มาโรงเรียนเพื่อให้เวลาผ่านไปคุณไม่ได้มาเพื่อล้มเหลวแต่คุณมาเพื่อเรียนรู้ที่จะเป็นเลิศเพื่อเป็นผู้นำที่ดีที่สุดเพื่อเป็นนักวิชาการที่ดีที่สุดเพื่อเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณต้องการจะทำอย่าให้เพื่อนมาขัดขวางคุณอย่าให้เพื่อนมาเบี่ยงเบนความสนใจในการพัฒนาตัวเองแสดงให้พวกเขาเห็นว่ามีสิ่งที่ดีกว่าแสดงให้พวกเขาเห็นว่าคุณแตกต่างพัฒนาตัวเองตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษานานๆทุ่มเททั้งหมดที่คุณมีให้มันสุดตัวไปเลย
คนประสบความสำเร็จไม่ได้ไปถึงจุดที่พวกเขาอยู่ด้วยการตามเพื่อนหรือเอาใจเพื่อนแต่พวกเขาเป็นผู้นำและทุ่มเทให้กับการพัฒนาตนเองพวกเขาฝึกฝนจิตใจเรียนรู้ศึกษาและสอบผ่านไม่มีใครจะทำมันให้คุณได้มีเพียงคุณเท่านั้นที่ทำมันให้ตัวเองได้มีเพียงคุณเท่านั้นที่ลงมือทำงานหนักหากคุณไม่เตรียมพร้อมหากคุณไม่ทำงานหนักคุณจะแพ้คุณจะไม่มีวันชนะคุณจะตามหลังอยู่เสมอและคุณจะไม่มีวันเป็นที่ยอดเยี่ยมการจะประสบความสำเร็จในสิ่งใดก็ตามคุณต้องทำความรู้จักตัวเองคุณต้องรู้ว่าคุณคือใครคุณต้องรู้ว่าจุดแข็งของคุณคืออะไรคุณต้องรู้ว่าจุดอ่อนของคุณคืออะไรคุณต้องทำความรู้จักกับสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณไม่ชอบสิ่งที่คุณถนัดและสิ่งที่คุณไม่ถนัดรูปแบบการเรียนรู้ของคุณเป็นอย่างไรที่ไหนที่คุณเรียนได้ดีที่สุดการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองจะช่วยสร้างความมั่นใจของคุณมันจะเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณการเรียนจะง่ายขึ้นการสอบผ่านจะง่ายขึ้นมันจะพาคุณไปในที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อนการไปถึงที่เหล่านั้นและยืนหยัดอยู่ที่นั่นต้องใช้ความมุ่งมั่นมันจะเรียกร้องให้คุณไม่มีวันยอมแพ้ไม่มีวันยอมแพ้ต่อความฝันของคุณไม่มีวันยอมแพ้ต่อเป้าหมายของคุณชีวิตจะโยนสิ่งต่างๆเข้ามาใส่คุณอาจารย์จะโยนข้อสอบเข้ามาใส่คุณไม่มีใครสัญญาว่าชีวิตจะง่ายสิ่งที่สัญญาคือคุณทำได้คุณชนะได้คุณสอบผ่านได้คุณเป็นคนที่ดีที่สุดได้คุณบรรลุเป้าหมายได้คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่คุณปรารถนาจะเป็นแต่คุณต้องมุ่งมั่นคุณต้องอยากได้มันมากๆคุณต้องอยากได้มันมากจนคุณจะไม่มีวันยอมแพ้คุณต้องอยากได้มันมากจนคุณยอมอดหลับอดนอนเพื่อมันคุณต้องอยากได้มันมากจนคุณยอมเสียเพื่อนเพื่อมันคุณต้องอยากได้มันมากจนคุณยอมทำงานหนักเพื่อมันและไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาดการยอมแพ้ไม่ใช่ทางเลือกถ้าคุณฝันถึงมันได้คุณก็ทำมันได้ถ้าคุณคิดถึงมันได้คุณก็ทำมันได้แค่เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความฝันของคุณและต่อสู้เพื่อมันบอกตัวเองว่าคุณอยู่ตรงนี้เพื่อชัยชนะบอกตัวเองว่าคุณจะพยายามต่อไปคุณจะพยายามต่อไปแม้คุณจะล้มเหลวแล้วเมื่อคุณล้มเหลวคุณก็แค่ลุกขึ้นปัดฝุ่นให้ตัวเองแล้วพยายามอีกครั้งคุณจะก้าวต่อไปแม้จะถูกหัวเราะเยาะคุณจะก้าวต่อไปแม้จะพ่ายแพ้เพราะอะไรนะหรือชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับจุดหมายปลายทางเสมอไปแต่มันคือการเดินทางมันคือทัศนคติมันคือความกล้ามันคือการไม่ยอมแพ้คุณต้องจัดตารางเวลาของคุณอย่าแค่ยัดเยียดการเรียนไว้ในช่องว่างของตารางเวลาตารางเวลาของคุณควรถูกสร้างขึ้นมาโดยมีการเรียนเป็นศูนย์กลางนี่หมายถึงการมีเวลาที่แน่นอนในแต่ละวันว่าคุณจะเริ่มเรียนเมื่อไหร่ผมไม่คิดว่าความสำเร็จมีเวทมนต์อะไรหรอกนะและผมไม่ได้พูดถึงแค่ความสำเร็จในชีวิตทั่วไปผมกำลังพูดถึงการประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำในที่ทำงานต่างหากผมไม่คิดว่ามันมีเวทมนต์อะไรคุณต้องทำงานหนักคุณต้องเคารพคนรอบข้างและคุณแค่ต้องลุยผมไม่เคยเจอคนที่ประสบความสำเร็จคนไหนที่ไม่ทำงานหนักมีกฎ2 ข้อที่ผมยึดมั่นเสมอนั่นคือการทำงานหนักและการกล้าหาญผมคิดว่าแก่นแท้ของการทำงานหนักนั้นค่อนข้างตรงไปตรงมานั่นคือคุณจะไม่มีวันเป็นคนที่ดูดีที่สุดคุณจะไม่มีวันเป็นคนที่ตัวสูงที่สุดเก่งที่สุดมีความสามารถที่สุดคุณจะไม่มีวันมีเงินมากที่สุดจะมีคนที่ดีกว่าคุณในสิ่งที่คุณทำอยู่เสมอแต่คุณสามารถเป็นคนที่ทำงานหนักที่สุดในห้องได้เสมอและผมคิดว่าคนที่ทำงานหนักที่สุดจะชนะเสมอคุณต้องกลายเป็นใครเพื่อสร้างสิ่งที่คุณต้องการอะไรในตัวคุณที่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ที่จะเป็นภาระสำหรับคุณเมื่อคุณเริ่มมองไปยังอนาคตและสำรวจตัวเองอะไรในตัวคุณตอนนี้ที่คุณต้องทิ้งไว้เบื้องหลังเพราะสิ่งนี้ไม่เข้ากับคุณอีกต่อไปเมื่อมองไปยังที่ที่คุณต้องการจะไปและคนแบบที่คุณต้องกลายเป็นมาตรฐานแบบที่คุณมีให้ตัวเองอะไรคือสิ่งที่คุณต้องทำแตกต่างออกไปดังนั้นจงทำงานหนักผมหมายถึงทุกชั่วโมงที่คุณตื่นนั่นคือสิ่งที่ผมจะบอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณกำลังจะเริ่มต้นทำงานบริษัทและผมหมายถึงถ้าคุณลองคิดเลขง่ายๆคุณจะพูดว่า
โอเค ถ้าคนอื่นทำงาน50ชั่วโมงและคุณทำงาน100ชั่วโมงคุณจะทำงานเสร็จได้เป็น2เท่าภายใน1ปีเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นหากคุณต้องการเรียนรู้บางสิ่งให้เร็วขึ้นคุณต้องรู้สิ่งสำคัญอันดับแรกสุดคือความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่คุณต้องการเรียนรู้กับชีวิตในฝันของคุณรูปแบบชีวิตจริงที่คุณต้องการจะมีผมบอกผู้คนอยู่ตลอดเวลาว่าอย่าแค่คิดหาแต่สิ่งที่คุณอยากจะเรียนรู้เพราะเดาซิว่าอะไรเราอยากเรียนรู้ทุกสิ่งตามสัญชาตญาณของมนุษย์เราเป็นสัตว์ที่อยากรู้อยากเห็นทุกคนอยากเรียนรู้สิ่งใหม่แต่ไม่มีใครเคยเรียนรู้อะไรได้เลยทำไมเพราะมันไม่จริงสำหรับพวกเขามันเป็นความปรารถนาที่ฉาบฉวยหากคุณต้องการที่จะเป็นผู้เรียนรู้ที่ยอดเยี่ยมมันจะต้องเชื่อมโยงกับชีวิตในฝันของคุณรูปแบบชีวิตที่แท้จริงที่คุณเห็นภาพตัวเองอยู่กับมันการเรียนต้องเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกคุณสามารถทำให้ความฝันทั้งหมดของคุณเป็นจริงได้หากคุณเลิกเรียนเมื่ออยากเรียนแล้วเปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกคุณกำลังเรียนหลังเลิกเที่ยวกับเพื่อนคุณกำลังเรียนหลังดูทีวีคุณกำลังทิ้งการเรียนไว้จนกว่าคุณจะเบื่อแล้วไม่มีอะไรทำคุณไม่จริงจังคุณไม่ได้ซึมซับมันคุณไม่ได้ฝันถึงมันไม่ได้หลอกหลอนอยู่ในความฝันของคุณตอนกลางคืนคุณสอบผ่านคุณขึ้นไปอยู่บนสุดของชั้นเรียนมันจะเปิดประตูให้คุณผมรับปากคุณเลยคุณต้องปิดทีวีคุณต้องตัดขาดจากคนบางคนคุณต้องปรับชีวิตของคุณให้เหมาะสมที่สุดการบ้านนั้นคุณทำได้ข้อสอบนั้นคุณก็ทำได้ปริญญานั้นคุณก็ทำได้แต่คุณกำลังทำมันในเวลาว่างฟังผมนะคุณไม่ได้ทำให้การเรียนของคุณเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกคุณไม่ได้ทำให้การศึกษาของคุณเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกมีบางอย่างที่คุณต้องนั่งลงไม่ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรมันก็สามารถทำได้คุณสามารถทำมันได้และเราจะทำมันได้อย่างไรเราจะทำมันได้ด้วยการจัดลำดับความสำคัญของเราจะทำมันได้ด้วยการปิดกั้นทุกสิ่งอย่างอื่นออกไปเราจะทำมันได้ด้วยการปฏิเสธทุกสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับลำดับความสำคัญของเราจะทำมันได้ด้วยการมุ่งมั่นเป็นพิเศษเราจะทำมันได้ด้วยการตื่นนอนทุกวันและใช้ทุกชั่วโมงของวันไปการโฟกัสในสิ่งที่สำคัญและเมื่อเราไปถึงสิ้นปีเราจะไม่ผิดหวังเราจะไม่พ่ายแพ้เราจะไม่ถูกทำลายเมื่อเราไปถึงสิ้นปีเราจะไม่ผิดหวังนี่จะไม่เป็นอีกปีที่น่าผิดหวังนี่จะไม่เป็นอีกปีแห่งข้ออ้างนี่จะไม่เป็นอีกปีที่คุณหลีกเลี่ยงการทำงานนี่จะเป็นปีที่คุณเลิกทำอะไรครึ่งนี่จะเป็นปีแห่งการลงมือทำถ้าไม่ใช่ตอนนี้แล้วเมื่อไหร่ถ้าไม่ใช่คุณแล้วใครดูสิผมไม่เคยบอกคุณว่ามันจะง่ายแต่มันทำได้มันจะไม่ง่ายแต่มันจะสำเร็จผมแค่อยากจะให้กำลังใจทุกคนที่อยู่ตรงนั้นวันของคุณกำลังจะมาถึงคุณต้องนั่งลงแล้วมองดูชีวิตของคุณแล้วมองดูงานที่คุณกำลังทุ่มเทคุณต้องมองดูว่าคุณผัดวันประกันพรุ่งมากแค่ไหนคุณต้องใส่ใจและมองดูว่าคุณกำลังทำอะไรผิดพลาดมองดูว่าคุณสามารถปรับปรุงตรงไหนได้บ้างแล้วคุณก็รวมทุกอย่างเข้าด้วยกันและก่อนที่คุณจะรู้ตัวคุณก็ได้เกรดที่คุณตั้งเป้าไว้คุณได้อาชีพที่คุณตั้งเป้าไว้คุณได้รถและบ้านที่คุณใฝ่ฝันหากคุณยินดีที่จะกัดฟันสู้คุณก็สามารถทำมันให้สำเร็จได้นี่อาจเป็นเรื่องที่เข้าใจยากหน่อยแต่บางครั้งคุณก็สามารถพยายามอย่างหนักกับบางสิ่งบางครั้งคุณก็สามารถเตรียมตัวอย่างดีเยี่ยมและก็ยังล้มเหลวและทุกครั้งที่คุณล้มเหลวมันเจ็บปวดมันนำมาซึ่งความเศร้าความผิดหวังผมมักจะพูดเสมอว่านิสัยใจคอของคนเราไม่ได้ถูกตัดสินหลังจากที่เขาฉลองชัยชนะแต่ถูกตัดสินจากสิ่งที่เขาทำเมื่อหลังของเขาพิงกำแพงดังนั้นไม่ว่าความท้าทายจะยิ่งใหญ่แค่ไหนความล้มเหลวจะรุนแรงเพียงใดคุณไม่มีวันยอมแพ้คุณไม่มีวันยอมแพ้คุณต้องลุกขึ้นมาพุ่งไปข้างหน้าก้าวต่อไปปรับตัวเอาชนะนั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อทุกคนที่อยู่ตรงนี้ทุกคนที่กำลังดูอยู่ผมจะไม่มีวันหยุดผมจะไม่มีวันหยุดคุณจะมุ่งมั่นหรือไม่มุ่งมั่นคุณจะเต็มใจที่จะทำทุกวิถีทางไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรหรือคุณจะไม่ทำคุณจะเต็มใจที่จะฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของคุณหรือคุณจะไม่ทำพัฒนาตัวเองมุ่งเน้นสิ่งที่คุณทำคุณหยุดไม่ได้คุณต้องทำงานหนัก
ปัญหาของคุณคือ คุณมองว่าความยากลำบากเป็นสิ่งเชิงลบ ผมอยากให้คุณมองความยากลำบากแตกต่างออกไป คุณได้ยินที่ผมพูดไหม ผมต้องการให้คุณผลักดันตัวเองให้ผ่านสิ่งเหล่านั้นไป ในชีวิตคุณกำลังมุ่งหน้าสู่พายุ อยู่ท่ามกลางพายุ หรือกำลังจะออกจากพายุ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้นแค่ระวังอย่าปล่อยให้บททดสอบและความทุกข์ยากกลืนกินคุณ ผมไม่สนหรอกว่าคุณจะเป็นมหาเศรษฐี ผมไม่สนหรอกว่าคุณจะเป็น CEO ของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ไหน ผมไม่สนหรอกว่าคุณเป็นบุคคลสาธารณะหรือบุคคลที่มีอิทธิพลในสังคม ผมไม่สนหรอกว่าคุณคือใคร คุณจะต้องพบเจอเรื่องยากๆแน่นอน เราทุกคนมีปัญหา แต่สิ่งที่ผมพยายามจะบอกคุณคือ ปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่เดาสิว่าอะไร มันไม่ง่ายหรอกจะมีช่วงเวลาที่คุณจะสงสัยในตัวเอง ช่วงเวลาที่ยากลำบากจะมาถึง แต่มันไม่ได้มาเพื่อคงอยู่ตลอดไป ไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหน หรือแย่ขึ้นเท่าไหร่ คุณต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันเกิดขึ้นให้ได้ สุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังทุกท่านชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้รบกวนคุณผู้ฟังทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Inspire Station เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ